ขอดูปูนี่นะคะก็เป็นปูดองซอสเผ็ดเกาหลีนะคะที่โมโมทำไว้เมื่อวานเนาะอันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะเย็นอีกวันหนึ่งค่ะแต่ตามสูตรที่เขาบอกนะคะเขาบอกว่าให้ดองไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะก็กินได้แล้วนะคะแต่โมโมจะมีเวลากินตอนเย็นเนาะก็เลยมากินตอนเย็นให้ดูนะคะว่ารสชาติเขาจะประมาณไหนเนาะเพราะว่าดูคลิปหลายๆคลิปแล้วคืออยากกินมากๆค่ะทุกคนก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะให้ลองหัดทำแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีในบ้านเรานะคะเอาให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะมันก็น่ากินอยู่นะทุกคนมันหอมอ่ะอุ้ยอ่ะหอมแบบหอมพริกหอมงาขึ้นมาเลยนะคะ
เป็นไงคะหน้าตาแบบน่ากินไหมคะทุกคนคือมอมอลองทำเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะก็คือว่าดูในหลายๆคลิปแล้วอยากกินมากแล้วก็ยังไม่มีโอกาสไปที่เกาหลีเองนะคะก็เลยเอาสูตรลองมาทำดูนะคะแล้วก็บางอย่างก็มีตามเขานะคะในเรื่องของวัตถุดิบบางอย่างก็ไม่มีก็ใช้อันใกล้เคียงเนาะเผื่อว่าทุกคนมีปัญหาเหมือนกันนะคะที่ว่าอยากกินแต่หาวัตถุดิบได้ไม่ครบอะไรเงี้ยก็ลองเอาสูตรที่มอมอพาทำในวันนี้ไปทำก็ลองไปทำดูนะคะลองมาชิมกันเลยค่ะอุ้ยทุกคนดูนี่ทุกคนค่ะดูสีสันแบบว่าน่ากินมากเลยอ่ะมันน่ากลัวใช่ไหมคะทุกคนแต่พริกเกาหลีมันไม่ได้เผ็ดมากนะคะขอดูปูรสชาติเขาจะออกหวานนำนะคะแล้วก็เผ็ดนิดเดียวเพราะว่าพริกเกาหลีอย่างที่บอกพริกเกาหลีไม่เผ็ดเลยค่ะสีสันน่ากลัวก็จริงแต่ว่ามันไม่เผ็ดอ่ะทุกคนถึงรสชาติอาจจะไม่ใช่ 100% แต่หมอมองว่าก็น่าจะใกล้เคียงอยู่นะคะเอาแบบให้หายยากค่ะทุกคนไม่ต้องแบบซีเรียสมากเนาะแต่มันก็รสชาติได้อยู่นะคะทุกคนเมนูนี้มืออาจจะเลอะนิดนึงนะคะไม่อยากใช้ถุงมือเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดังเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บน่ารำคาญเนาะทำจ้าจะพูดภาษาเกาหลีนึกไม่ออกมาชิตะทำตามิดาหรือเปล่าคะหรือเปล่าเกาหลีคือมอคิดว่านะคะสูตรเนี้ยสามารถไปปรับสูตรได้อีกนิดหน่อยตามความชอบนะคะก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่กินหวานก็ลดน้ำเชื่อมลงนะคะก็น่าจะโอเคอยู่นะแต่รวมๆก็โอเคค่ะได้อยู่มอก็เป็นคนไม่ชอบกินหวานนะคะแต่ก็พอได้อยู่แต่ปูดองแบบกับอะไรนะยำปูบ้านเราน่าจะแซ่บกว่านะคะแต่ลองทำดูนะคะไปแล้วหมอจะไปกินปูแล้วทุกคนวันนี้มาทำแล้วก็มาวันนี้ก็มากินให้ดูพอกุ้มกลิ่นน้ำจิ้มนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังไงหมอจะไปกินต่อแล้วนะคะเพราะว่ามันจะเลอะเทอะเกินไปละฝากไว้ด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องมอด้วยนะคะแล้วก็ฝากดูทุกคลิปในช่องให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มอด้วยค่ะวันนี้ต้องไปก่อนละบ๊ายบายค่ะขอโทษนะมือเปื้อนไปนิดนึงบ๊ายบายค่ะ มาชิตาอย่าลืมนะคะ